ลงมาดิมันจะปรับเอง ลงมันไม่ปรับเลยหนาว ลองดูพูดคำว่าเข้าคนไหน ลงแล้วนี่นานนี่นาน ตรงไหน แล้วได้ร้อยคนลงเนี้ย นะกดลูกเหรอ ทางนี้เด้อกดไม่เห็นลูกเลยเล่นต่อเล่นต่อหัวแล้วอะโอ้ย โอ้มันหนาว จอดตรงไหน ไปหน้ากลางแดดเลย แม่ขอขอซื้อติมด้วยนะ ไอติมไม่หนาวเหรอ่ะ ฮะ ไม่หนาวเหรอ่ะ ไม่เย็นสบาย ชอบชอบไหม ค่ะอยากขึ้นมออ่ะมีของเล่นเยอะแยะเลย ไม่มีไม่ต้องมางี่เง่า โอ้โหแม่เฮ้ยลงวิ่งได้แล้วโอ้โห